ชมครับการคัดเลือกนางในและการคัดเลือกพระสนมในจีนสมัยก่อนนะครับแต่ละราชวงศ์เขาก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันครับยิ่งถ้าพูดถึงราชวงศ์หมิงแล้วเนี่ยเขาเล่ากันว่าจักรพรรดิหงอู่นะครับซึ่งพระนามเดิมก็คือจูหยวนจางพระองค์มีความจำเป็นที่จะต้องป้องกันภัยจากพวกญาติๆทั้งหลายของพระสนมและก็พระมเหสีไม่ว่าจะมาจากการทำร้ายการวางยาพิษหรือการชิงอำนาจหรือแม้แต่ปัญหาชิงดีชิงเด่นในวังหลังก็ตามการคัดเลือกพระสนมและพระมเหสีนะครับเลยต้องมาจากสามัญชนทั้งหมดเพื่อตัดปัญหาอย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับครอบครัวสามัญชนชาวบ้านธรรมดาเหล่านี้มักจะไม่มีพิษภัยด้วยปัญหาผู้มีอำนาจหรือญาติของพระมเหสีหรือเหล่านางสนมก็จะลดลงไปด้วยแต่ก็มีการเล่ากันปากต่อปากด้วยครับว่าไม่ว่าจะอยู่ในรัชสมัยไหนเวลาจะถึงช่วงคัดตัวเข้าไปในวังเนี่ยชาวบ้านแต่ละคนแต่ละบ้านก็จะกลัวกันมากเลยครับไม่อยากให้ลูกหลานเข้าไปในวังก็เลยรีบจับคู่แต่งงานกันเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงหนีการถูกคัดเลือกเข้าวังนี่แหละครับก็เลยทำให้มีประชากรเพิ่มมากขึ้นเรายกมาจากหนังสือร้อยเรื่องราววังต้องห้ามที่เขียนโดยเจ้ากวางเชาครับการคัดเลือกนางในที่กำลังจะเล่านี้อยู่ในช่วงราชวงศ์หมิงในยุคของจักรพรรดิเทียนฉีหรือพระเจ้าซีจงในตอนต้นครับก็จะคัดเลือกผู้หญิงชาวบ้านสามัญชนอายุ 13-15 ปีรวมแล้ว 5,000 คนทั่วอาณาจักรจากนั้นจึงมาตรวจสอบคุณสมบัติอย่างเข้มงวดนะครับขันทีก็ได้ทำการตรวจสอบไปครับว่าต้องมีฟันเรียงกันได้ระเบียบขันทีเขาก็คอมเมนต์กันว่าฟันในปากของบางคนเนี่ยยาวไปบางคนสั้นไปฟันบางคนอ้วนไปฟันบางคนก็ผอมไปผู้หญิงเหล่านี้ล้วนถูกคัดออกครับต้องกลับบ้าน 1,000 คนเสียใจด้วยครับคุณไม่ได้ไปต่อวันต่อมาครับก็เรียกสาวๆที่เหลือเนี่ยมายืนเหมือนวันก่อนเลยให้ขันทีสำรวจใบหูดวงตาปากจมูกผมผิวแขนขาเอวไหล่หลังหากลักษณะใดลักษณะหนึ่งที่ว่ามาเนี่ยนะครับไม่ผ่านคุณสมบัติก็จะไม่ได้รับการคัดเลือกเข้าไปในวังแล้วก็ให้หญิงเหล่านั้นเนี่ยขานเชื้อชาติแท้ปีเกิดอายุถ้าน้ำเสียงฟังแล้วค่อนข้างคล้ายผู้ชายบ้างเสียงอ่อนแรงไปบ้างเสียงต่ำไปเสียงตะกุกตะกักก็จะถูกคัดออกทั้งหมดสุดท้ายก็มีผู้ที่ถูกคัดออกไป 2,000 คนเสียใจด้วยครับคุณไม่ได้ไปต่ออีกแล้ววันถัดมาครับขันทีก็นำอุปกรณ์วัดเนี่ยมาวัดขนาดมือและเท้าของสาวๆเมื่อวัดเสร็จแล้วให้เดินวนไปมาหลายก้าวเพื่อดูความสมบูรณ์ใครที่ข้อมือสั้นไปเท้าใหญ่ไปหรือกริยาหลุกหลิกเลิกลักไม่สงบก็จะถูกคัดตกรอบในรอบนี้คัดออกอีก 1,000 คนครับเสียใจด้วยครับคุณไม่ได้ไปต่อกันอีกแล้วดังนั้นครับก็จะเข้ามาสู่รอบ 1,000 คนสุดท้ายที่ได้ถูกเรียกเข้าวังไปให้นางในผู้มากประสบการณ์เนี่ยเป็นผู้คัดเลือกด้วยการพาเข้าห้องที่มิดชิดสำรวจหน้าอกดมกลิ่นรักแร้ดูริ้วรอยและคนที่ผ่านก็มีแค่300 คนเท่านั้นครับและ300 คนนั้นก็ได้เป็นนางในกันทั้งหมดแต่มันยังไม่ได้จบแค่นี้หรอกครับเพราะว่าตลอดระยะเวลา1 เดือนที่อยู่กันในพระราชวังเนี่ยหญิงเหล่านี้ต้องถูกสังเกตลักษณะนิสัยและการพูดจาซึ่งเป็นการสังเกตอย่างละเอียดครับเพื่อวิเคราะห์ลักษณะต่างๆรวมกันว่าเป็นคนอ่อนโยนหรือว่าแข็งกระด้างเฉลียวฉลาดหรือไม่มีสติปัญญาสุดท้ายใน300 คนนี้ครับผู้ที่ได้รับเลือกก็มีเพียง50 คนเท่านั้นและทั้งหมดที่ได้ก็เป็นพระสนมกันทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวเรามาดูการคัดตัวในสมัยราชวงศ์ชิงกันบ้างดีกว่าครับราชวงศ์ชิงเนี่ยเขาจะเน้นรักษาสายเลือดในราชวงศ์ซึ่งเป็นชนชั้นปกครองจึงเป็นราชวงศ์ที่เลือกพระสนมและพระมเหสีจากคนในตระกูล8กองธงคือในสมัยราชวงศ์ชิงนะครับเขาจะมีการแบ่งกองทหารออกเป็น8กลุ่มซึ่งกองทัพ8กองธงเนี่ยถูกสืบทอดมาเรื่อยๆตั้งแต่กำเนิดราชวงศ์ชิงมาแล้วและก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นหลักค้ำบัลลังก์ในราชวงศ์ชิงอย่างแท้จริงเลยแถมถูกยกย่องจากชาติตะวันตกอีกด้วยว่าเป็นระบบการจัดตั้งกองทัพที่เข้มแข็งที่สุดในเอเชียตะวันออกผลงานของกองทัพ8กองธงนี้ก็มีอย่างมากมายเลยครับเช่นสงครามจีนพม่าในช่วงพ.ศ. 2308 ถึงพ.ศ. 2312 แล้วก็สงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่1พ.ศ. 2437 ถึงพ.ศ. 2438ซึ่งผู้ควบคุมกองทหารนะครับเขาก็จะเป็นผู้มีสัมพันธ์หรือเป็นเครือญาติในตระกูลขององค์จักรพรรดิและพระญาติในราชวงศ์ชิงด้วยโดยการคัดเลือกนางในจากคนในตระกูล8กองธงนี่เองครับเขาก็จะทำการคัดเลือกทุกๆ3 ปีครับโดยพิธีคัดเลือกนางในครั้งแรกของราชวงศ์ชิงนั้นมีขึ้นในสมัยจักรพรรดิซุนจื้อครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยพระองค์ก็ครองราชย์มาแล้วประมาณ11 ปีซึ่งลูกสาวของขุนนางตระกูล8กองธงไม่ว่าจะเป็นเชื้อแมนจูมองโกและชาวฮั่นที่มีอายุ 13-17 ปีต้องเข้ารับการคัดเลือกทั้งนั้นครับ
ถ้ายังไม่ผ่านการคัดเลือกเข้าวังเขาก็จะมีกฎว่าห้ามแต่งงานเด็ดขาดแต่พอถึงช่วงอายุที่เกิน17 ปีไปแล้วนะครับและไม่ได้ถูกรับเลือกเข้าไปในวังเนี่ยหลังจากเนี้ยถึงจะแต่งงานได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการคัดเลือกนางในจากสามัญชนเนี่ยแน่นอนครับว่าต้องมีการคัดเลือกอย่างเข้มงวดกันเลยทีเดียวซึ่งในส่วนของหนังสือร้อยเรื่องราววังต้องห้ามที่เขียนโดยเจ้ากวางเชานะครับเขียนอธิบายไว้ว่าสมัยราชวงศ์ชิงทางกรมวังหรือเน่ยอู้ฟูจะเป็นฝ่ายคัดเลือกสตรีจากเปาอีของ3กองธงระดับสูงเปาอีก็คือครอบครัวข้าทาสนะครับของหัวหน้ากองธงนั่นแหละถ้าเทียบกับไทยก็คือเปาอีก็คงจะเทียบได้กับไพร่สมของเหล่าขุนนางต่างๆสมัยก่อนในบ้านเรานั่นแหละครับคือทางฝ่ายกรมวังของราชวงศ์ชิงเนี่ยก็จะคัดคนเหล่านี้เข้ามาในวังเพื่อเป็นนางกำนันในราชสำนักด้วยและแน่นอนครับว่าการคัดเลือกผู้หญิงเข้าวังมันต้องมีการคัดความงามอยู่ในนั้นด้วยนะครับโดยคนกลุ่มเนี่ยที่คัดมาครับถ้าเกิดถูกใจองค์จักรพรรดิก็มีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเป็นพระสนมด้วยนะครับและถ้าสามารถให้กำเนิดพระโอรสได้อีกก็จะสามารถขึ้นเป็นพระมเหสีได้เลยคุณผู้ชมครับหากเราสังเกตดีๆแล้วเนี่ยราชวงศ์ชิงนั้นจะเน้นพิจารณาจากชาติตระกูลแล้วก็คุณธรรมรองลงมาก็จะเป็นความงามนะครับเพื่อบ่งบอกว่าจักรพรรดิเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับคุณธรรมไม่ได้ลุ่มหลงกามารมณ์อย่างเดียวขณะที่ในราชวงศ์หมิงนะครับเขาก็จะเน้นไปที่ความงามเป็นอันดับแรกแล้วตามมาด้วยสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับการเป็นนางในของจีนในสมัยก่อนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ